สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวมซีรีส์น่าดูของหลิวอีหนิงมาให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับประวัติของหนุ่มคนนี้นะคะเขาเกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคมในปี 1990 ปัจจุบันอายุ 35 ปีด้วยส่วนสูงที่ 189 เซนติเมตรนักร้องชายซึ่งโด่งดังจากการเป็นนักร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ซีรีส์ที่มีมากกว่า 100 ผลงานเพลงจนได้ชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงประกอบซีรีส์เลยก็ว่าได้ซึ่งความสามารถที่ไม่ธรรมดานี้ก็ทำให้เขาได้คว้ารางวัลต่างๆมากมายส่งผลให้เขาได้กลายเป็นบุคคลทรงอิทธิพลทางด้านเพลงคนหนึ่งเลยทีเดียวนอกจากเสียงที่เพราะแล้วก็มีหน้าตาที่หล่อเหลารวมถึงพรสวรรค์และความสามารถที่โดดเด่นซึ่งก็ทำให้เขาได้มีผลงานด้านการแสดงออกมาให้เราได้รับชมกันมากมายซึ่งกระแสตอบรับก็ดีไม่แพ้กันค่ะและสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบผลงานของหนิงเกอร์สุดหล่อคลิปนี้แอดก็ได้มัดรวมมาให้ทั้งหมด12เรื่องเอาไว้ดูให้หายคิดถึงส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะคัมภีร์ร่วมฝันเรื่องนี้เขามาประกบคู่กับหลี่อี้ถงเมื่อนักแสดงสาวสวยได้ทะลุมิติไปยังโลกในบทละครที่ตัวเองต้องแสดงเป็นนางเอกซึ่งเธอไม่อินกับบทเอามากๆเพราะได้เป็นนางเอกที่ถูกพระเอกหลอกใช้ถูกนอกใจและยังถูกทำร้ายจนตายซึ่งเธอคิดว่ามันโหดร้ายกับเธอมากๆดังนั้นจึงต้องการเปลี่ยนบทและอยู่ให้ห่างจากเขาองค์ชาย7แม่ทัพหนุ่มฉายาเทพสังหารผู้ที่โหดร้ายเย็นชาแต่กลับไม่เป็นอย่างที่เธอหวังเพราะทุกครั้งที่เธอพยายามเปลี่ยนแปลงโครงเรื่องและคิดจะแต่งงานกับพระรองเธอจะต้องกลับมาที่ฉากเดิมๆซ้ำๆชนิดที่แบบต้องตายแล้วตายอีกไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนโครงเรื่องก็จะผลักให้เธอกลับไปหาพระเอกอย่างหนานหึงอยู่ดีตามไปลุ้นกันนะคะว่าโลกที่ตัวละครทุกตัวถูกเขียนไว้ล่วงหน้านี้เธอจะผ่านมันไปได้อย่างไรเรื่องนี้หลิวอีหนิงมาในลุคพระเอกหนุ่มหล่อยุคปัจจุบันและองค์ชาย7แม่ทัพผู้เกลี้ยกล่อมเย็นชาที่พวงลุคหล่อหน้าค้นหาภายใต้หน้ากากมาให้เราได้แอบลุ้นอีกด้วยสามารถรับชมได้ทางไอฉีอี้เรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องต่อมาปรปักษ์จำนนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางวีทีวีเรื่องนี้เขามาประกบคู่กับซงจูบอกเล่าเรื่องราวความแค้นของสหายสนิท2ตระกูลซึ่งก็คือตระกูลเว่ยและตระกูลเฉียวเมื่อ14ปีก่อนที่แม้ตระกูลเฉียวจะรู้สึกผิดในใจแต่อีกฝ่ายกลับกลายเป็นความแค้นชั่วชีวิตและรอวันทวงคืนจนมาถึงรุ่นหลานซึ่งก็คือพระเอกแม่ทัพผู้เก่งกาจที่สามารถยึดแคว้นกลับมาได้ทำให้ตระกูลเฉียวเกรงกลัวจึงยื่นข้อเสนอการแต่งงานเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีซึ่งคำสั่งเสียของปู่นางเอกก่อนที่จะจากไปคือให้นางเอกคืนนี้14ปีโดยให้การแต่งงานนี้ชดใช้คืนให้เขาอย่างจริงใจและต้องเปลี่ยนจากปรปักษ์ให้เขาจำนนต่อเธอให้ได้เพื่อมีชีวิตอยู่ถึงจะสามารถปกป้องแคว้นและประชาชนได้ซึ่งนางเอกก็ไม่ทำให้ผิดหวังจำนวนไม่พอแถมข้างรักเธอหนักมากตามไปดูกันค่ะว่าเธอใช้วิธีไหนมัดใจแม่ทัพสุดหล่อให้จำนนต่อเธอได้เรื่องต่อมาเรื่องราวหญิงสาวอัญมณีหรือม่านมุกม่านหยกสามารถรับชมภาคไทยได้ทางโยคูและ True ID นะคะเรื่องนี้เขามาประกบคู่กับเจ้าลูซือเล่าเรื่องราวของตวนอูทาสเก็บไข่มุกที่ต้องมีชีวิตอย่างยากลำบากเธอจึงต่อสู้ดิ้นรนและทำทุกวิถีทางเพื่อออกไปจากโลกที่มืดมิดนี้เพื่อมีชีวิตที่ดีกว่าด้วยความฉลาดและความสามารถของเธอกระทั่งได้มาติดตามเขาพ่อค้าเครื่องประดับผู้มั่งคั่งและทรงอิทธิพลที่ปิดบังตัวตนไว้เพราะอดีตครอบครัวเขามีธุรกิจฟาร์มไข่มุกแต่ถูกใส่ร้ายทำให้ครอบครัวถูกประหารเขาที่รอดมาได้จึงวางแผนสืบหาความจริงอย่างลับๆเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัวพวกเขาได้พบเจอกับปัญหาอุปสรรคมากมายในวงการการค้าขายอัญมณีที่มีเบื้องหลังซ่อนอยู่เรื่องราวความรักความแค้นและโชคชะตาที่พวกเขาต้องเผชิญจะจบลงอย่างไรก็ไปติดตามกันค่ะเรื่องต่อมาตำนานจอมยุทธพูดถังซานตอนศึกเพลิงวิญญาณสามารถรับชมได้ทางวีทีวีนะคะเรื่องนี้ได้โจวี่รานมาประกบคู่กับจางวีซีเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีที่บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ผจญภัยของถังซานและสมาชิก7ประหลาดที่พวกเขาได้มารวมตัวกันอีกครั้งหลังจากแยกย้ายกันจากการแข่งขันวิญญาจารย์พระองค์สังฆราชของสำนักวิญญาณยุทธได้วางแผนกวาดล้างสำนักใหญ่ๆทั้งยังต้องการจับนางเอกมาเป็นวงแหวนวิญญาณทำให้พระเอกต้องฝึกฝนตนเองอย่างหนักให้แข็งแกร่งเพื่อปกป้องเธอและได้ก่อตั้งสำนักกับเพื่อนช่วยกันต่อสู้กับผู้ที่ไม่หวังดีเรื่องราวความรักมิตรภาพที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายนี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องนี้หลิวอีหนิงมาในบทบาทของนักแสดงสมทบเทพสมุทรผู้หล่อเหลาใครชอบลุคนี้ของเขาก็ไปติดตามกันเรื่องต่อมาคนกล้าล่าสมบัติสามารถรับชมได้ทางไอฉีอี้และวีทีวีเรื่องนี้นำแสดงโดยฉินจุ้นเจียและหลิวอีหนิง
ซีรีส์จีนย้อนยุคที่ซ่อนปมปริศนาลึกลับช่วงปลายราชวงศ์ชิงเมื่อมวลภาพปริศนาและของสำคัญของราชสำนักหายไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจเกี่ยวพันกับการก่อกบฏทำให้พวกเขามารู้จักและรวมตัวกันโดยบังเอิญเพื่อตามหาขุมทรัพย์แห่งแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเกี่ยวข้องกับแผนที่ขุมทรัพย์ที่ถูกขโมยไปจากราชสำนักอีกทั้งยังต้องเข้าไปพัวพันกับการสืบสวนคดีที่มีความลึกลับซับซ้อนซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายที่มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์และการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องราวจะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเรื่องนี้ลิวอีหนิงมาในลุคประมุขพรรคกระบี่หลงเทียนยอดฝีมืออันดับ1ในยุทธภพเรื่องต่อมา3สงครามสหายภาค1และภาค2ในชื่อของ3สงครามสหายราชันแห่งแสงสามารถรับชมได้ทาง VTV และiQIYI ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการโคจรมาพบกันของ3หนุ่มหล่ออย่างหยางชุยเหวินหลิวอีหนิงและจางหมิงเอินซีรีส์แนวต่อสู้สงครามการเมืองชิงไหวชิงพริบที่เข้มข้นมากๆเล่าเรื่องราวของความรักและมิตรภาพของ3สหายพี่น้องร่วมสาบานที่ยึดมั่นในคุณธรรมและมีความกล้าหาญผ่านเรื่องราวมากมายด้วยกันพวกเขาคอยช่วยเหลือและสนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่ไม่ห่างรวมทั้งต่อสู้กับศัตรูเพื่อปกป้องแผ่นดินราษฎรและคนที่พวกเขารักอย่างไม่หวาดกลัวเรื่องนี้ลิวอีหนิงมารับบทเป็นตี้หลินซึ่งก็มาในลุคหนุ่มหล่อต่อสู้เก่งอีกแล้วกล้าวใจมากเรื่องต่อมาอัลเลอร์จ้วนหรืออัลเลอร์ชมงามพลิกชะตาสามารถรับชมได้ทางโยคูและโมโนแม็กเรื่องนี้นำแสดงโดยกงจิ้นและดีลิเลอร์ปาเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ตระกูลถูกกล่าวหาว่าทรยศต่อแผ่นดินทำให้ถูกประหาร9 ชั่วโคตรซึ่งเธอเคยเป็นคู่หมั่นของรัชทายาทซึ่งก็คือพระเอกด้วยเหตุนี้จึงทำให้ถูกเนรเทศไปอยู่ในวัดบนเขาตลอดชีวิตแต่เธอกลับปิดบังตัวตนเปลี่ยนชื่อเป็นหลวนอัลเลอร์ช่วยองค์รัชทายาทปราบโจรสลัดและได้ขอตำแหน่งพระชายาเป็นของรางวัลเพราะต้องการเข้าไปอยู่ในราชสำนักสืบหาความจริงและล้างมลทินให้แก่วงตระกูลจนมันได้เกิดเป็นเรื่องราวความรักที่ต้องผ่านทั้งอุปสรรคมากมายรวมถึงอันตรายจากคนที่เคยใส่ร้ายครอบครัวเธอตามไปลุ้นกันนะคะว่าเธอจะผ่านมันไปได้อย่างไรเรื่องนี้ลิวอีหนิงมาในบทบาทสมทบร่วมหมิงซีอารักษ์กรมอาญาเป็นเพื่อนรัชทายาทอีกทั้งยังเป็นเพื่อนองครักษ์สมัยเด็กของนางเอกที่คอยช่วยเหลือและแอบชอบเธออีกด้วยเรื่องต่อมาพระสุธารักษ์เคียงใจสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้นำแสดงโดยสุยข่ายและจิงเทียนเป็นซีรีส์แนวอิงประวัติศาสตร์สงครามและการเมืองที่ได้บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้แย่งชิงอำนาจเมื่อจักรพรรดิอำนาจเสื่อมถอยส่งผลให้ราชสำนักสั่นคลอนทำให้พระเอกผู้เป็นล้านถูกบีบให้รับหน้าที่สำคัญในการกำจัดกบฏปกป้องชายแดนซึ่งก็ทำให้เขาได้พบกับเธอชุยหลินผู้นำกองทัพสกุลชุยบุตรตีคนเดียวของแม่ทัพที่ปิดบังฐานะที่แท้จริงไว้ทำให้ทั้ง2ทัพจึงต้องเผชิญหน้ากันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ทว่าต่อมาจากศัตรูคู่กัดก็ค่อยๆกลายเป็นคู่รักสุดฟินท่ามกลางสงครามยังต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายในหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่พวกเขาต้องแบกรับเพื่อคืนความสุขให้กับราษฎรในแผ่นดินนี้เรื่องราวจะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนก็ไปดูกันเรื่องนี้ลิวอีหนิงมารับบทเป็นมูเซียนเหอที่มาในลุคหล่อสะอาดมากยักคิ้วทีเดียวทำเอาแอดหัวใจจะวายเรื่องต่อมาข้ามภูผาหานทาลิขิตรักสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องนี้มาประกบคู่กับหลิวซื่อๆเล่าเรื่องราวความรักของนักฆ่าหญิงอันดับ1ของหน่วยองครักษ์ชุดแดงแห่งแคว้นอันที่ทั้งชีวิตรู้จักแต่การฆ่าเป้าหมายของเธอมีเพียงแก้แค้นให้ฮองเฮาและทำตามสิ่งที่ฮองเฮาสั่งเสียไว้ก่อนตายเพื่อให้เธอมีลูกไว้ข้างกายสักคนกระทั่งได้มาเจอกับเขาอดีตหัวหน้าหน่วย6วิถีของแคว้นอู่ที่เธอล็อกเป้าไว้เป็นพ่อของลูกและเดินหน้ารุกเขาหนักมากแต่ทว่าทั้ง2แคว้นกลับเป็นศัตรูและทั้งคู่ต่างมีภารกิจเสี่ยงอันตรายที่ต้องทำให้สำเร็จระหว่างหน้าที่และหัวใจพวกเขาจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่ก็ไปลุ้นกันค่ะเรื่องนี้ลิวอีหนิงมารับบทนิ่งหยวนโจที่นอกจากจะต่อสู้แล้วยังมีมุมโดนรุกหนักจากหญิงที่ทำให้คนดูอมยิ้มตามแบบไม่หุบเลยน่าเอ็นดูสุดๆเรื่องต่อมาสตรีหานฉางเกอร์สามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV เรื่องนี้นำแสดงโดยอู่เล่ยและดิลิเลอร์บาเล่าเรื่องราวของหญิงแกร่งหลี่ฉางเกอร์ผู้สาวรัชทายาทแห่งต้าถังที่ถูกน้องชายพ่อผู้คุมกองทัพซึ่งเธอรักและเคารพมากๆสังหารครอบครัวเธอและยึดอำนาจทั้งหมดไปเธอรอดชีวิตมาได้แต่ต้องกลายเป็นกบฏเพราะครอบครัวถูกใส่ร้ายจึงเก็บความแค้นไว้ในใจดิ้นรนต่อสู้เพื่อมีชีวิตรอดกระทั่งได้เจอกับพระเอกที่เป็นผู้นำเผ่าและผู้บัญชาการกองทัพอิงซือกำลัง
ทำสงครามแย่งชิงดินแดนและความเป็นใหญ่กับตาถังซึ่งถึงแม้เขาจะคอยช่วยเหลือแต่ก็มีแผนการซ่อนอยู่เบื้องหลังซึ่งหนักหน่วงและอันตรายสำหรับเธอมากแม้ว่าต่อมาพวกเขาจะมีความรู้สึกดีๆให้กันแต่เพราะอยู่คนละฝ่ายจึงก่อเกิดเป็นอุปสรรคมากมายให้พวกเขาต้องฝ่าฟันเรื่องนี้หลิวอีหนิงมารับบทฮาวตูคู่รองที่ประกบคู่กับเจ้าลู่ซือผู้มาพร้อมกับบุคลิกเย็นชาหน้านิ่งแต่เคมีคู่นี้ก็จินไม่แพ้คู่พระนางเลยเรื่องต่อมาดาบเสียดฟ้าสามารถรับชมได้ทางไอชีอีและ VTV เรื่องนี้นำแสดงโดยเจิ้งซุนซีหยางเฉาเย่และหลิวอีหนิงเป็นซีรีส์แนวมิตรภาพต่อสู้ทองยุทธภพเล่าเรื่องราวของพระเอกหนุ่มหล่อจิตใจดีผู้มีคุณธรรมและวรยุทธ์สูงส่งจากหุบเขาไปซุยที่ได้รับภารกิจสำคัญให้นำหีบหยกขาวไปให้นายน้อยแห่งหอสุวรรณวาดพิรุณพัมระหว่างทางเขาได้พบเจอกับนางเอกสาวน้อยผู้มีจิตใจดีฉลาดหลักแหลมและไปโฉเฟยหนุ่มพเนจรใจนักเลงที่ทั้ง3ได้ร่วมเดินทางเข้าเมืองหลวงด้วยกันซึ่งได้ก่อเกิดเป็นมิตรภาพผ่านเรื่องราวทั้งทุกข์และสุขที่เต็มไปด้วยบททดสอบและอันตรายมากมายหล่อหลอมให้พวกเขาค่อยๆเรียนรู้ผิดชอบชั่วดีของคุณในยุทธภพและเติบโตขึ้นเป็นวีรบุรุษที่สง่างามเรื่องนี้หลิวอีหนิงมารับบทไปโฉเฟยที่มาในลุคจอมยุทธหนุ่มที่ทะเยอทะยานกล้าหาญหญิงพยองผู้มีความฝันอยากเป็นวีรบุรุษอันดับ1ในใต้ล่าเรื่องสุดท้ายค่ะประกายฝันสู่วันพรุ่งนี้สามารถรับชมได้ทางโมโนแม็กเรื่องนี้นำแสดงโดยหลิวเทาฉินไห่ลู่ไฉปี้หวินและหลิวอีหนิงซีรีส์แนวต่อสู้ชีวิตที่ได้บอกเล่าเรื่องราวอันถาโถมของหญิงแกร่งคุณแม่ลูกหนึ่งผู้ประกาศข่าวสาวสวยมากความสามารถในวัย36ที่ประสบความสำเร็จทั้งในด้านการงานและชีวิตครอบครัวแต่แล้ววันหนึ่งเธอกลับต้องพบกับวิกฤตชีวิตครั้งใหญ่เพราะสามีของเธอได้หายตัวไปพร้อมกับทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้รับผิดชอบหลังจากนั้นไม่นานแม่ของเธอก็ป่วยและรายการที่เธอดูแลกำลังจะถูกยุบเพราะเรตติ้งต่ำอีกทั้งยังต้องรับมือกับเขาเชฟหนุ่มหล่อมากฝีมือที่ต้องสูญเสียร้านอาหารไปเพราะอดีตสามีไม่ยอมชดใช้หนี้จนเกือบถูกฟ้องและเพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาได้เข้ามาอยู่ที่บ้านของเธอซึ่งแม้ว่าปัญหาจะเข้ามาพร้อมกันแต่เธอกลับไม่คิดที่จะยอมแพ้ทำให้ต่อมาเขากลับมองเธอเปลี่ยนไปเรื่องราวชีวิตที่หนักหน่วงนี้เธอจะผ่านมันไปได้อย่างไรก็ไปติดตามกันค่ะเรื่องนี้หลิวอีหนิงมาในลุคเชฟหนุ่มหล่อมากฝีมือที่มีเสน่ห์สุดๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานซีรีส์ของหลิวอีหนิงที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำนอกเหนือจากนี้ก็มาเมนที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย